เคนะครับวันนี้เรามาเทสเรือยามาฮ่านะครับ YF21 นะครับตัวนี้เป็นเรือโมเดลใหม่ล่าสุดอยู่เลยนะครับลองดูนะครับเมื่อกี้เราวิ่งคร่าวๆนะครับได้67กิโลนะครับก็ตอนนี้ใส่ฟิต26อยู่นะครับมันฟิตหนักไปนะครับต้องเหลือฟิต21นะครับเครื่องเป็น200แรงนะครับเป็น TDI นะครับ2จังหวะโคชีดครับประหยัดนะครับรุ่นนี้เซฟมากวิ่งดีเลยครับสวยมากนะครับราคาในยาฮูยังแพงมากเลยนะครับตัวนี้สายคิดหาเรือกับปลานะครับรุ่นตัวนี้จบนะครับตัวเรือจบกว้าง2 เมตร 40 กว่านะครับกว้างมากเลยโอเคนะครับผ่านนะครับผ่านเลยนะครับวิ่งดีครับมากญี่ปุ่นแพงมากๆนะครับโอเคผ่านครับ